ชมพูทวีปก่อนที่พระสิทธัตถะจะประกาศพระพุทธศาสนานั้นมีชุมชนชาวกาลามะหมู่บ้านเกสปุตตนิคมแคว้นโกศลเป็นทางการค้าสำคัญมีคนผลัดเปลี่ยนเวียนหน้ามาไม่ซ้ำครั้งสมัยพุทธกาลนี้มีสมณพราหมณ์เจ้าลัทธิต่างๆจำนวนมากมายแต่ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของมหาชนมีอยู่6 ท่านคือปูรณกัสสปะมัคคลิโคสาละอชิตเกตกัมพลปกุฏทกัจจายนะสัญชัยเวรัทบุตรและนิคลนาตบุตร6 เจ้าลัทธิเหล่านี้แม้แต่พระราชามหากษัตริย์เช่นพระเจ้าอาชาติศัตรูหรือพระเจ้าประสิทธิโกศลก็ยังหาโอกาสไปสนทนาสอบถามปัญหาทางปรัชญาด้วยครูแต่ละท่านมีบริษัทบริวารคนละหลายร้อยคนและทั้ง6 ท่านนี้ต่างก็กล่าวว่าตนเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์แต่ถึงกระนั้นเมื่อถูกถามปัญหายากและไม่สามารถแก้ปัญหาได้ครูทั้ง6 ท่านก็ยังแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสดามีคำเรียกสำนักเหล่านี้ว่าเดรถีค่ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าลัทธิเหล่านี้เป็นมิจฉาทิฐิและหากยึดปฏิบัติหรือเชื่อตามแล้วจะเป็นอันตรายเรื่องราวที่จะกล่าวนี้แบ่งเป็น2 ตอนค่ะตอนนี้จะบอกถึงความเป็นมาของ6 ลัทธิสุดแกร่งนี้และความคิดคำสอนสุดแปลกของแต่ละลัทธิค่ะส่วนตอนหน้าจะเป็นการโต้วาทระหว่าง6 ลัทธิสุดแกร่งกับพระเจ้าอาชาติศัตรูและการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับพระพุทธเจ้าค่ะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันค่ะกับแสงธรรมนำใจเล่าเรื่อง 1. ปูรณกัสสปะเกิดในวรรณพราหมณ์วัยเด็กได้เป็นคนรับใช้ในตระกูลหนึ่งซึ่งมีคนรับใช้อยู่99 คนรวมปูรณกัสสปะอีกคนหนึ่งเป็น100 คนด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาได้ชื่อว่าปูรโนเพราะทำให้ในเรือนครบ100 คนวันหนึ่งเขาหนีออกจากเรือนระหว่างทางพวกโจรชิงเอาผ้าของเขาไปเขาเดินเข้าไปในบ้านตำบลหนึ่งทั้งที่เปลือยกายพวกมนุษย์เห็นเขาแล้วคิดว่าสมณะนี้เป็นพระอรหันต์ผู้มักน้อยผู้ที่จะเสมอเหมือนกับสมณะนี้ไม่มีจึงนำของหวานและของคาวเข้าไปสักการะปูรณกัสสปะคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเราไม่นุ่งผ้าตั้งแต่นั้นมาแม้ได้ผ้ามาก็ไม่นุ่งเขาถือเอาการไม่นุ่งผ้านั่นแหละเป็นบรรพชาต่อมามีกุลบุตรมาเป็นศิษย์จำนวนมากมายลัทธิของปูรณกัสสปะจัดอยู่ในประเภทอกิริยวาทะหมายถึงลัทธิที่ถือว่าทำแล้วไม่เป็นอันธรรมดังที่ครูปูรณกัสสปะกล่าวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูในสามัญญผลสูตรว่าบุคคลทำบาปเองหรือใช้ให้ผู้อื่นทำบาปเบียดเบียนเองหรือใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ทำชู้กับภริยาเขาพูดเท็จผู้ทำไม่ชื่อว่าทำบาปการทำเช่นนั้นเป็นเหตุย่อมไม่มีบาปมาถึงแม้การทำบุญก็เหมือนกันการให้ทานการฝึกอินทรีย์การสำรวมศีลการกล่าวคำสัตย์การทำเช่นนั้นเป็นเหตุย่อมไม่มีบุญมาถึงเขาคำสอนในลัทธินี้จึงต่างกับหลักกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา 2. มัคคลิโคสาละเป็นบุตรพราหมณ์ชื่อมัคคลิมารดาชื่อพัทธาอาศัยอยู่หมู่บ้านสารวันใกล้เมืองสาวัตถีนั้นคำว่าโคสาละแปลว่าผู้เกิดในโรงโควัยเด็กเป็นคนรับใช้ในตระกูลหนึ่งวันหนึ่งเขาถือหม้อน้ำมันเดินไปบนพื้นดินที่มีโคลนนายบอกว่าอย่าลื่นนะพ่อเขาลื่นล้มลงด้วยความเผลอเรอและวิ่งหนีไปเพราะกลัวนายแต่นายวิ่งไปจับชายผ้าไว้ทันเขาจึงสลัดผ้าทิ้งแล้วหนีไปขณะเดินเข้าไปในบ้านตำบลหนึ่งทั้งที่เปลือยกายพวกมนุษย์เห็นเขาแล้วก็มีจิตศรัทธาเช่นเดียวกับกรณีของท่านปูรณกัสสปะภายหลังมัคคลิโคสาละจึงตั้งลัทธิขึ้นและมีลูกศิษย์จำนวนมากเช่นกันลัทธินี้ไม่ยอมรับอาหารที่เขาเจาะจงถวายเลยไม่รับอาหารขณะมีสุนัขอยู่ข้างๆหรือแมลงวันตอมอยู่เพราะถือว่าเป็นการแย่งความสุขของผู้อื่น
ไม่รับประทานปลาเนื้อไม่ดื่มสุราและของมึนเมาไม่ผสมข้าวปลาอาหารยามข้าวยากหมากแพงลัทธิของมัคคลิโคสาละจัดอยู่ในประเภทนัตถิกวาทะคือลัทธิที่ถือว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยดังที่ครูมัคคลิโคสาละกล่าวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูในสามัญญผลสูตรว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายหาเหตุมิได้หาปัจจัยมิได้ย่อมเศร้าหมองย่อมไม่มีเหตุย่อมไม่มีปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายหาเหตุมิได้หาปัจจัยมิได้ย่อมบริสุทธิ์ไม่มีการกระทำของตนเองไม่มีการกระทำของผู้อื่นสัตว์ทั้งปวงปานะทั้งปวงผู้ทั้งปวงชีวะทั้งปวงล้วนไม่มีอำนาจไม่มีกำลังไม่มีความเพียรแปรไปตามเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายเร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้วจักทำที่สุดทุกได้ความสมหวังว่าเราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผลให้อำนวยผลหรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้วจักทำให้สุดสิ้นด้วยศีลด้วยพรตด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้ไม่มีในที่นั้นสุขทุกข์ทำให้สิ้นสุดได้เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนานย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลยไม่มีความเสื่อมความเจริญไม่มีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงผ่านและบัณฑิตเร่ร่อนท่องเที่ยวไปจักทำที่สุดทุกได้เหมือนกลุ่มได้ที่บุคคลขว้างไปย่อมคลี่ขยายไปเองแนวคำสอนนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าไร้ประโยชน์ที่สุดในบรรดาลัทธิทั้งหลายนั้นลัทธินี้สืบต่อกันมาไม่นานก็ขาดหายไป 3. อชิตเกตกัมพลเป็นผู้มีชื่อเสียงก่อนพุทธกาลเล็กน้อยค่ะคำว่าเกตกัมพลแปลว่าผู้มีผ้านุ่งผ้าห่มที่ทำด้วยผมเป็นผ้าที่หยาบและน่าเกลียดมีแนวความคิดหนักไปในวัตถุนิยมยิ่งกว่าลัทธิใดมีแนวคิดรุนแรงคัดค้านคำสอนทุกลัทธิรวมทั้งพระพุทธศาสนาด้วยลัทธิของอชิตเกตกัมพลจัดอยู่ในประเภทอุเฉทวาทะคือลัทธิที่ถือว่าตายแล้วขาดศูนย์ดังที่ครูอชิตเกตกัมพลกล่าวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูในสามัญญผลสูตรว่าทานไม่มีผลการบูชาไม่มีผลการเส้นรวงไม่มีผลผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีมารดาบิดาไม่มีคุณสัตว์ผู้เกิดแบบโอปติกะไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติชอบซึ่งกระทำโลกนี้และโลกอื่นให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งไม่มีในโลกคนเรานี้เป็นแต่ประชุมมหาพูดทั้งสี่เมื่อตายธาตุดินก็จะไปตามธาตุดินธาตุน้ำก็จะไปตามธาตุน้ำธาตุไฟก็จะไปตามธาตุไฟธาตุลมก็จะไปตามลมอินทรีย์ทั้งหลายย่อมเลื่อนลอยไปในอากาศคนทั้งหลายจะหามเขาไปยังป่าช้ากลายเป็นกระดูกมีสีดุจสีนกพิราบสิ่งที่ได้จากการเส้นรวงคือขี้เถ้าเท่านั้นทานนี้คนเขาบัญญัติไว้คำของคนบางพวกพูดว่ามีผลล้วนเป็นคำเปล่าคำเท็จคำเพ้อเพราะเมื่อกายสลายทั้งพาลทั้งบัณฑิตย่อมขาดศูนย์พินาศสิ้นตายแล้วเป็นอันดับสนิทไม่มีการเกิดอีก 4. ปกุฏกัจจายนะเล่ากันว่าปกุฏกัจจายนะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในวัยเด็กมีความสนใจทางศาสนาเป็นอย่างยิ่งเมื่อโตขึ้นจึงออกบวชแสวงหาโมฆะธรรมเมื่อคิดว่าตนบรรลุธรรมแล้วก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์สั่งสอนประชาชนปกุฏกัจจายนะเป็นผู้ห้ามน้ำเย็นแม้จะถ่ายอุจจาระก็ไม่ใช้น้ำเย็นล้างเขาใช้เฉพาะน้ำร้อนหรือน้ำข้าวเท่านั้นการเดินผ่านแม่น้ำหรือเดินลุยแอ่งน้ำบนถนนถือว่าศีลขาดเมื่อศีลขาดเขาจะก่อทรายทำเป็นสถูปแล้วอธิษฐานศีลจากนั้นจึงค่อยเดินต่อไปลัทธิของปกุฏกัจจายนะจัดอยู่ในประเภทนัตถิกวาทะหมายถึงลัทธิที่ถือว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเช่นเดียวกับลัทธิของมัคคลิโคสาละดังที่ปกุฏกัจจายนะกล่าวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูในสามัญญผลสูตรว่าสภาวะเจ็ดกอง
คือกองดิน กองน้ำ กองไฟ กองลมสุขทุกข์และชีวะสภาวะเหล่านี้ไม่มีใครทำไม่มีแบบอย่างอันใครทำไม่มีใครเนรมิตเป็นสภาพยั่งยืนตั้งมั่นดุจยอดภูเขาตั้งมั่นดุจเสาระเนียดไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนไม่เบียดเบียนกันและกันไม่อาจให้เกิดสุขหรือทุกข์หรือทั้งสุขและทุกข์แก่กันและกันผู้ฆ่าเองก็ดีผู้ใช้ให้ฆ่าก็ดีผู้ได้ยินก็ดีผู้กล่าวให้ได้ยินก็ดีผู้เข้าใจความก็ดีผู้ทำให้เข้าใจความก็ดีไม่มีในสภาวะเจ็ดกองนั้นบุคคลจะเอาศาสตราอย่างคมตัดสีสกันไม่เชื่อว่าใครๆปลงชีวิตใครๆเป็นแต่ศาสตราสอดเข้าไปตามช่องแห่งสภาวะเจ็ดกองเหล่านี้เท่านั้นคำสอนของปกุฏฐกัจจายนะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัสสตทิฏฐิคือเห็นว่าโลกเที่ยงซึ่งเป็นคำสอนที่ตรงข้ามกับอุเฉทวาทะคือลัทธิที่ถือว่าตายแล้วขาดศูนย์ของอชิตเกตกัมพลและตรงข้ามกับคำสอนในพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ 5. สัญชัยเวลัทธบุตรเป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระมหาโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเมื่อครั้งยังเป็นอุปติสสะและโกริตะมานพก็เคยศึกษาอยู่กับท่านซึ่งเป็นเจ้าลัทธิของพวกปริพาชกตั้งสำนักเผยแพร่อยู่ที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธชาวมคธเป็นจำนวนมากต่างนับถือในเจ้าลัทธินี้ค่ะแต่เมื่ออุปติสสะและโกริตามานพพร้อมบริวารมากมายออกจากสำนักไปขอบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัญชัยเวลัทธบุตรจึงกระอักเลือดจนถึงแก่มรณกรรมลัทธิของสัญชัยเวลัทธบุตรจัดอยู่ในประเภทอมรวิกเขปวาทะคือเป็นลัทธิที่หลบเลี่ยงไม่แน่นอนดังที่สัญชัยเวลัทธบุตรกล่าวกับพระเจ้าอาชาติศัตรูในสามัญญผลสูตรว่าถ้ามหาบพิตรถามว่าโลกอื่นมีอยู่หรือข้าพเจ้ามีความเห็นว่ามีก็จะพึงทูลตอบว่ามีความเห็นของข้าพเจ้าว่าอย่างนี้ก็มิใช่อย่างนั้นก็มิใช่อย่างอื่นก็มิใช่ไม่ใช่ก็มิใช่ถ้ามหาบพิตรถามว่าผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมีอยู่หรือถ้าข้าพเจ้ามีความเห็นว่ามีก็จะพึงทูลตอบว่ามีความเห็นว่าอย่างนี้ก็มิใช่อย่างนั้นก็มิใช่อย่างอื่นก็มิใช่ไม่ใช่ก็มิใช่มิใช่ไม่ใช่ก็มิใช่ถ้ามหาบพิตรถามว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายเกิดอีกหรือถ้าข้าพเจ้ามีความเห็นว่าเกิดอีกก็จะพึงทูลตอบว่าเกิดอีกความเห็นของข้าพเจ้าว่าอย่างนี้ก็มิใช่อย่างนั้นก็มิใช่อย่างอื่นก็มิใช่ไม่ใช่ก็มิใช่มิใช่ไม่ใช่ก็มิใช่พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงดำริว่าบรรดาสมณพราหมณ์เหล่านี้สัญชัยเวลัทธบุตรนี้โง่กว่าเขาทั้งหมดงมงายกว่าเขาทั้งหมดเพราะแนวคำสอนกลับกรอกเอาแน่นอนไม่ได้ไม่สามารถบัญญัติอะไรตายตัวได้เลยเพราะกลัวผิดบ้างไม่รู้บ้างพูดซัดสายเหมือนปลาไหลและกล่าวประณามว่าเป็นลัทธิคนตาบอดไม่สามารถนำตนและผู้อื่นให้เข้าถึงความจริงได้มีปัญญาสามโง่เขลาไม่กล้าตัดสินใจใดๆได้อย่างเด็ดขาดเนื่องจากไม่รู้จริงอย่างถ่องแท้นั่นเอง 6. นิคนนาตบุตรหรือศาสดามหาวีระเกิดที่กุนทคามเมืองไวสาลีแคว้นวัชชีของพวกเจ้าลิชวีมหาวีระเป็นศิษย์ของท่านปาสวาซึ่งเป็นศาสดาองค์ที่ 23ในศาสนาเชนผู้มีอายุห่างจากท่านมหาวีระถึง250 ปีท่านมหาวีระเป็นศาสดาองค์ที่ 24ได้สั่งสอนอยู่30 ปีจึงมรณภาพภายหลังเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสาวกของนิคนนาตบุตรจำนวนมากได้เปลี่ยนมาเป็นพุทธสาวกลัทธิของนิคนนาตบุตรปัจจุบันเรียกว่าศาสนาเชนลัทธินี้เป็นลัทธิที่ถือว่าการทรมานตนเองเป็นการเผากิเลสเป็นทางนำไปสู่การบรรลุธรรมผู้ที่ฝึกฝนดีแล้วย่อมไม่หวั่นไหวต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดทางกายวาจาใจศาสนาเชนสอนว่าแก้ว3 ดวง
คือมีความเห็นชอบ มีความรู้ชอบ มีความประพฤติชอบ จะนำไปสู่การหลุดพ้นได้ พระเจ้าเป็นเรื่องเหลวไหล พระเจ้าไม่สามารถบันดาลทุกสุขให้ใครได้ ทุกสุขเป็นผลมาจากกรรม การอ้อนวอนเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ไม่มีสาระ นักบวชเชนต้องรักษาศีล 5อย่างเคร่งครัด คือเว้นจากการฆ่าสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งพืชด้วย เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกามและไม่ยินดีในกามวัตถุ เชนนับเป็นศาสนาที่ถือหลักการไม่เบียดเบียน เป็นศาสนาที่มีแนวคิดใกล้เคียงกันกับพระพุทธศาสนาค่ะ แม้แต่การสร้างพระพุทธรูป ถ้าดูอย่างผิวเผินก็ไม่เห็นความแตกต่างกันมากนัก ยกเว้นจะเปลือยกายและมีดอกจันทร์ที่หน้าอกเท่านั้น ต่อมาหลังพุทธปรินิพพาน 240 ปี ศาสนาเชนก็แตกออกเป็นสองนิกาย คือนิกายทิคัมพร ซึ่งเป็นนิกายดั้งเดิมที่เคร่งครัดไม่นุ่งห่มผ้า และนิกายสเวตตัมพร จะนุ่งขาวห่มขาวไว้ผมยาวแต่งตัวสะอาด และคบหากับผู้คนมากกว่านิกายเดิมที่เน้นการปลีกตัวอยู่ต่างหากค่ะ